สวัสดีครับมาถึง EP ที่74แล้วนะครับเดี๋ยว EP ที่74นี้เรามาทำดอกไม้แบบนี้กันดีกว่านะครับผมถ้าจะเกิดยังไงแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยครับเริ่มแรกเลยนะครับผมเราสร้างรูปวงกลมขึ้นมาก่อนครับไปที่เครื่องมือสร้างวงกลมนะครับแล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาครับสีนี้เราก็เป็นสีแดงแล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้เห็นชัดๆกับพื้นหลังที่เป็นสีดำนะครับผมจากนั้นก็ทำเป็นเส้นสโตรกนะครับสลับให้เป็นเส้นสโตรกแล้วก็ไปที่ Effect Distort and Transform แล้วก็ Punker and Boat นะครับผมลองปรับให้สร้างกลีบขึ้นมาตามความพอใจนะครับผมเมื่อได้ตามความพอใจแล้วก็กดปุ่มโอเคครับทำการ Edit Copy นะครับแล้วก็ Edit ผ่าน In Font นะครับวางไว้ข้างหน้าจากนั้นก็สลับด้านเขานะครับมีสลับด้านหมุนนะครับให้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับกลีบนี้ก็จะเป็นสีส้มนี้นะครับผมจากนั้นก็เลือกทั้งสองนะครับผมไปที่ Object นะครับแล้วก็ Expand Apparent นะครับผมจากนั้นก็ไปที่ Object อีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ Blend นะครับ Make นะครับเท่านี้เราก็ได้กลีบดอกไม้ของเรามาแล้วนะครับลองดูว่าถ้าเกิดมีความละเอียดที่เยอะเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับลองมาที่ Blend Option นี้นะครับผมตอนนี้อยู่ที่147นะครับเราลองเลือกเป็นที่100ดูอาจจะน้อยเกินไปงั้นก็ไปที่160ก็จะมีความถี่ดูเป็นกลีบที่แบบดอกไม้มากขึ้นนะครับกดปุ่มโอเคคราวนี้เรามาทำก้านดอกไม้กันนะครับเรามาที่เครื่องมือนี้ครับ Arc Tool นี้นะครับแล้วก็ลากขึ้นมานะครับแล้วสำหรับสีของก้านดอกไม้เนี่ยผมเลือกเป็นเกรเดียนสีนี้ไว้นะครับผมทำการคลิกได้เลยก็จะเป็นเส้นสโตรกอยู่ที่ประมาณ14 point นะครับถ้าเกิดเราดูแล้วมาไว้ตรงนี้ดีกว่าขยับไว้เพื่อความสวยงามนะครับเลื่อนกลีบดอกไม้ขึ้นมาด้านบนนะครับหมุนหน่อยหนึ่งตอนนี้ก็หมุนหน่อยหนึ่งมาปรับเกรเดียนให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าครับดูมีมิติมานะครับผมเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดอกไม้สไตล์เบรนของเราเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมถ้าเกิดเพื่อนชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับ EP หน้านั้นเราจะมาวาดรูปอะไรกันนั้นฝากติดตามด้วยละกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ